สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกสูตรสำหรับทำขายกันนะครับก่อนอื่นก็ให้เราเตรียมในส่วนของเครื่องหอมกันก่อนเลยนะครับวันนี้ก็จะมีเป็นอบเชยครับนำมาใส่ในกระทะสำหรับคั่วก่อนเลยนะครับเราจะต้องคั่วเครื่องหอมนี่ให้ออกกลิ่นหอมดีก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะนำไปต้มน้ำซุปนะแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดผมจะชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเม็ดผักชีครับใส่ไปได้เลยโป๊ยกั๊กครับชวงเจียหรือว่าพริกหอมครับแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับเราจะคั่วให้เครื่องหอมทั้งหลายนี่ออกกลิ่นหอมดีเลยนะครับเวลาคั่วก็ใช้ไฟกลางไฟอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับระวังไหม้ด้วยนะครับนี่จะเป็นเคล็ดลับอย่างแรกครับทำให้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกที่เราทำเสร็จแล้วมีกลิ่นหอมที่มากยิ่งขึ้นครับนี่ครับพอเราคั่วมาได้สักพักครับเครื่องหอมก็จะออกกลิ่นหอมได้ที่แล้วนะครับนี่ก็ปิดเตาแล้วก็นำพักรอไว้ก่อนได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดของน้ำซุปกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็จะมีเป็นกระดูกเล้งหมูครับล้างทำความสะอาดแล้วก็เสด็จน้ำเตรียมไว้นะครับเวลาล้างก็ใช้เป็นเกลือแกงนะครับโรยให้ทั่วแล้วก็ถูๆครับล้างน้ำออกให้สะอาดนะอันนี้ผมล้างน้ำแล้วก็เสด็จน้ำรอไว้เรียบร้อยแล้วครับเครื่องหอมที่เราคั่วเมื่อสักครู่ครับอบเชยโป๊ยกั๊กลูกผักชีแล้วก็ชงเจียนะครับรากผักชีครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็บุบๆเตรียมไว้นะครับอันนี้บุบไว้เรียบร้อยแล้วกระเทียมครับปอกเปลือกแล้วก็บุบเตรียมไว้นะครับข่าครับล้างทำความสะอาดแล้วก็สไลด์เป็นแว่นรอไว้นะผงพะโล้ครับพริกไทยป่นน้ำเต้าหู้ยี้เนื้อเต้าหู้ยี้ซอสหอยนางรมซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานเกลือน้ำตาลปี๊บน้ำตาลกรวดใบเตยแล้ววันนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญครับที่ช่วยทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราเข้มข้นแล้วก็อร่อยกลมๆครับนี่เลยอายิโนโมโตะพลัสครับเคล็ดลับที่ช่วยทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นกว่าสะใจกว่าไม่ใช้เพียงครึ่งเดียวของผงชูรสทั่วไปครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็เครื่องหอมครับอันนี้ใครจะใส่ลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้นะครับหรือว่าใครจะใช้แบบผมก็ได้ครับผมใช้เป็นผ้าขาวบางครับอันนี้เย็บเป็นถุงไว้นะครับสำหรับใส่เครื่องเทศครับเวลาที่เราต้มเสร็จแล้วเราจะได้นำเครื่องเทศออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้นครับก็รากผักชีครับจะลืมบุบๆให้เรียบร้อยด้วยนะครับนี่ก็ใส่ลงไปในถุงเครื่องเทศได้เลยครับหรือว่าใครจะไม่ใส่เป็นถุงเครื่องเทศอย่างนี้ก็ได้นะครับใครจะใส่ลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวตรงๆเลยก็ได้เช่นกันแต่ว่าเวลาที่เราตักน้ำซุปก็จะทำให้เราตักยากมากกว่าครับข่าครับใส่ลงไปได้เลยกระเทียมครับปุบๆให้เรียบร้อยด้วยนะครับนี่ก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็เครื่องหอมที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วครับอบเชยโป๊ยกั๊กลูกผักชีแล้วก็ชวงเจียครับใส่ลงไปในถุงผ้าเหมือนกันครับเนี่ยครับเราก็จะได้เป็นถุงใส่เครื่องเทศเรียบร้อยแล้วครับก็มัดปากให้ดีเลยนะครับอย่าให้เครื่องเทศออกมาได้นะใครไม่ได้ใช้เป็นถุงผ้าอย่างนี้จะใช้เป็นผ้าขาวบางแล้วก็มัดเอาก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดทำบ่อยๆก็ทำเป็นถุงผ้าก็สะดวกดีครับก็มัดปากนี้ไว้ได้เลยนี่ก็พักรอไว้ก่อนนะแล้วก็ใบเตยครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำมามัดเตรียมไว้ได้เลยครับแล้วก็บิดๆไว้สักหน่อยครับวันนี้ผมใช้เป็น2มัดนะครับเพราะว่าทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่เลยครับเบอร์40นะเสร็จแล้วก็ให้เรานำเอาเต้าหู้ยี้ก้อนนะครับมาบดใช้วิธีการบดโขลกเอาก็ได้ครับหรือว่าจะใช้วิธีการปั่นเลยก็ได้นะครับอย่างผมวันนี้ก็ใช้วิธีการปั่นเอาแล้วแต่ความสะดวกให้เลยครับทำให้เต้าหู้ละเอียดก่อนเลยนะครับผมจะปั่นให้ละเอียดเลยแล้วก็ตามด้วยน้ำเต้าหู้ยี้ครับใส่ลงไปปั่นด้วยกันได้เลยนะครับเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับเพื่อให้ปั่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะข้นเกินไปกะแค่พอปั่นได้ก็พอครับแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะเท่านี้แหละครับเราก็จะได้เป็นเนื้อเต้าหู้ยี้เนียนๆเองครับก็นำไปใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยครับตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วนะครับหม้อที่ผมใช้วันนี้จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเบอร์40นะครับเราจะต้มน้ำซุปฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นเป็นน้ำลวกก๋วยเตี๋ยวนะครับสูตรนี้สำหรับคนทำขายได้เลยนะครับทำตามได้เลยนะก่อนตอนอื่นก็เล้งหมูครับเราหยิบลงนะครับเราไม่เทน้ำลงไปนะครับเลือกเอาเฉพาะตัวเล้งลงไปนะครับ
ต้องรอให้น้ำเดือดด้วยนะเร่งไฟแรงขึ้นมาได้เลยนะครับตอนนี้เร่งไฟปริมาณของเล้งนี่สามารถปรับเพิ่มรสได้นะครับถ้าเกิดเราใส่มากน้ำซุปก็จะมีความหวานกลมๆมากยิ่งขึ้นด้วยครับแล้วเราก็สามารถนำกระดูกเล้งที่เราต้มจนเสร็จได้ที่แล้วครับนำมาทำเมนูอื่นขายได้นะครับอย่างเช่นเล้งแซ่บน้ำข้นอย่างนี้ก็ทำได้ครับสามารถเพิ่มมูลค่าได้ครับแล้วก็เพิ่มยอดขายได้ด้วยนะครับเนี่ยครับเอาเฉพาะกระดูกลงไปน้ำที่อยู่ก้นกระมังไม่เอานะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงได้เลยนะครับน้ำตาลกรวดน้ำตาลปี๊บส่วนผสมทั้งหมดที่ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสูตรส่วนผสมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับจะลงให้ทั้งสูตรที่เป็นหม้อเบอร์40แล้วก็หม้อไซส์เล็กครับ7ลิตรนะอันนี้ก็สามารถเลือกทำได้ตามความต้องการเลยครับซอสหอยนางรมใส่ลงไปได้เลยซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานเกลือเต้าหู้ยี้ที่เราปั่นไว้ครับทั้งเนื้อแล้วก็น้ำนะครับใส่ลงไปได้เลยนี่ก็ผสมน้ำครับล้างให้หมดเลยนะผงพะโล้พริกไทยป่นแล้วก็ตัวช่วยสำคัญครับที่จะช่วยทำให้น้ำซุปของเราเข้มข้นแล้วก็อร่อยกลมกล่อมครับนี่เลยครับอายิโนโมโตพลัสครับเคล็ดลับที่ทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราเข้มข้นกว่าสะใจกว่าไม่ใช่เป็นครึ่งเดียวของผงชูรสทั่วไปนะครับใส่ลงไปได้เลยครับเวลาที่เราทำขายนะครับก็จะช่วยให้เราประหยัดได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าใช้เป็นครึ่งเดียวของผงชูรสทั่วไปเลยครับเดี๋ยวปริมาณผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยครับแล้วก็คนให้เครื่องพะโล้ครับแล้วก็พริกไทยนะละลายเข้าไปอยู่ในน้ำซุปให้ดีเลยครับแล้วก็ใบเตยครับใส่ไปได้เลยเครื่องหอมที่เราใส่ถุงผ้าเตรียมไว้นะครับก็ใส่ลงไปได้เลยเช่นกันครับพอน้ำกลับมาเดือดได้ที่ก็ให้เราลดไฟลงหน่อยนะครับไม่ต้องให้เดือดมากเกินไปนะแต่ว่าต้องให้เดือดนะครับนี่ครับลดไฟให้น้ำเดือดแค่ปุดๆประมาณนี้พอนะครับอันนี้ก็ให้เราต้มต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับต้มเพื่อให้กลิ่นหอมของเครื่องเทศออกมาอยู่ในน้ำดีก่อนนะครับสามารถปิดฝาแบบเพเยอไว้ได้ครับอันนี้ก็เพเยอฝาไว้หน่อยต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับนี่ครับตอนนี้พอเราต้มน้ำซุปมาได้ประมาณ15นาทีนะครับสังเกตดูนะครับว่าน้ำซุปเริ่มที่จะออกกลิ่นหอมนะก็นี้ก็ใช้ได้แล้วครับก็ให้เราใส่ตัวนี้เลยนี่คั่วตับหมูครับนี่เราจะทำเป็นหมูตุ๋นนะครับแนะนำเลยครับเหมาะกับการนำมาตุ๋นมากเพราะว่าตุ๋นเนื้อเขาจะมีเป็นพังผืดแล้วก็ตัวเนื้อตัวนี้เวลาตุ๋นออกมาแล้วจะนุ่มแล้วอร่อยมากครับสำหรับตัวคั่วตับเนี่ยครับตามตลาดสดก็สามารถจะมีขายอยู่ครับเขียงหมูก็ไปบอกแม่ค้าก็ได้ครับเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยนำขึ้นมาวางไว้นะหรือว่าถ้าเกิดใครสะดวกไปตามห้างก็ได้ครับตามห้างไมโครส่วนมากก็จะมีขายครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ใช้เป็นคั่วตับครับก็แนะนำเป็นพวกเนื้อเศษหมูครับที่มันติดมันนะตัวนั้นก็จะมาตุ๋นอร่อยเช่นกันครับแต่เกิดเด็ดสุดก็จะเป็นตัวนี้แหละครับคั่วตับหมูเรารอให้น้ำซุปมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศดีก่อนนะครับเสร็จแล้วก็นำคั่วตับมาใส่ได้เลยครับเหมือนเดิมครับหยิบใส่ลงไปนะไม่เทน้ำลงไปนะครับอย่าลืมล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนด้วยครับนี้เราก็จะมาขายคู่กับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเราครับก็จะเป็นน้ำตกแล้วก็มีหมูตุ๋นด้วยตุ๋นไปพร้อมกับน้ำซุปได้เลยครับแต่ว่ารอให้น้ำซุปได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศดีก่อนนะครับเร่งไฟขึ้นมาด้วยนะครับให้น้ำร้อนจัดนะระยะเวลาการตุ๋นของคั่วตับนี่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการเลยครับถ้าเกิดชอบเปื่อยนุ่มหน่อยก็อย่างน้อยสัก2 ชั่วโมงขึ้นไปครับตุ๋นไปพร้อมกับน้ำซุปได้เลยนะเรื่อยๆเลย
แต่ถ้าใครชอบเปื่อยๆเนี่ยก็สัก3-4 ชั่วโมงครับอันนั้นจะนุ่มละลายในปากได้เลยครับแต่เกิดได้เคี้ยวหน่อยก็สัก2 ชั่วโมงเร่งไฟขึ้นมานะครับเร่งไฟให้น้ำกลับมาเดือดก่อนนะครับกลิ่นเครื่องเทศออกมาอยู่ในน้ำซุปแล้วก็เริ่มหอมนะครับตอนนี้สีสันก็จะเริ่มดูข้นขึ้นมาแล้วนะอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับในส่วนของน้ำซุปเดี๋ยวเราจะมีเครื่องที่เราต้องใส่เพิ่มอีกครับอันนี้เราก็มาต้มในส่วนของเครื่องทั้งหลายก่อนเลยครับเพื่อให้จะได้ไม่เสียเวลานะแล้วระหว่างนี้เราก็จะไปเตรียมในส่วนของเครื่องต่างๆเพิ่มเติมครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมาก่อนนะครับพอน้ำเริ่มกลับมาเดือดค่อยลดไฟลงนะนี่ครับพอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกลับมาเดือดได้ที่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับให้เราลดไฟลงนะครับต้มไม่แค่เดือดปุดๆแค่นี้ก็พอนะครับอันนี้เราจะต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆได้เลยปิดฝาแบบเพยๆไว้ได้เช่นกันครับนี่ครับพอเราต้มต่อมาได้ประมาณ10 นาทีครับให้เรามาเปิดดูนะว่าน้ำเดือดได้ที่ไหมอย่างนี้ครับอย่างนี้โอเคแล้วนะสังเกตให้น้ำเดือดทั่วหม้อนะครับแต่ว่าไม่ต้องเดือดจนแรงเกินไปนะครับนี่แปลว่ากำลังดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราหลีไฟตอนแรกเรายังดูความร้อนไม่ได้ที่ครับต้องรอสักพักหนึ่งเรามาเปิดดูได้ทีแล้วก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะครับเราจะใช้เวลาต้มน้ำซุปตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับแล้วแต่เลยนะครับว่าใครมีเวลามากน้อยแค่ไหนแนะนำนะครับอย่างน้อยๆขอสัก2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงขึ้นไปครับยิ่งต้มนานน้ำซุปยิ่งอร่อยครับแล้วก็น้ำส้มพริกดองครับวันนี้ผมก็จะใช้เป็นพริกเหลืองแล้วก็พริกแดงจินดานะครับล้างทำความสะอาดที่เรียบร้อยนะครับเด็ดขั้วออกแล้วก็นำมาปั่นเลยครับใครจะใช้วิธีการปั่นหรือว่าจะใช้วิธีการโขลกก็ได้นะครับตามความสะดวกเลยนะถ้าทำปริมาณมากก็ปั่นเอาครับนี่ครับละเอียดได้ที่แล้วก็ใส่ภาชนะที่เราใช้ดองเลยนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นน้ำส้มพริกดองนะครับแล้วก็มันหมูครับเดี๋ยวเรามาเจียวเป็นน้ำมันหมูกันนะครับก็จะได้ทั้งกากหมูแล้วก็น้ำมันหมูด้วยครับตามด้วยน้ำเปล่าครับพอประมาณนะเกลือครับเล็กน้อยนะเปิดเตาได้เลยครับช่วงแรกๆก็หมั่นคอยคนหน่อยนะครับเพื่อให้เกลือกระจายติดกับมันหมูทั่วๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มเป็นยำดอกได้นะเราใส่น้ำลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้เราเจียวมันหมูได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับพอเราเจียวมันหมูมาได้สักพักครับตัวน้ำที่เราใส่ไว้ก็จะระเหยไปหมดแล้วนะครับมันหมูก็จะเริ่มสุกขึ้นมานะตอนนี้มันหมูจะคายน้ำมันออกมาแล้วครับสังเกตเลยน้ำที่เราใส่ไว้จะระเหยไปหมดแล้วมันหมูก็จะร้อนทั่วถึงกันทุกชิ้นเลยครับขั้นตอนนี้ต้องคอยหมั่นคนด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันหมูจะระเบิดได้นะครับมันหมูที่ผมซื้อมานี่ก็สั่งให้ที่ร้านเขาสไลด์มาให้เลยนะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องสไลด์มานะก็สะดวกนะครับแต่จะมีแบบสั้นบ้างยาวบ้างนะครับถ้าเกิดชิ้นไหนมันใหญ่หรือว่ายาวเกินไปเราก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับต่อรอให้มันหมูเริ่มที่จะสุกขึ้นมานะครับเราจะตัดได้ง่ายนะครับพอเราเคี่ยวมันหมูต่อมาได้สักพักครับสังเกตว่ามันหมูเริ่มที่จะคายน้ำมันออกมาเยอะแล้วนะครับเราจะได้ยินเสียงของมันหมูปะทุอยู่ในกระทะครับขั้นตอนนี้เราต้องคอยคนไว้ตลอดนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอเราไม่คนนานๆแล้วมันหมูจะระเบิดได้ง่ายครับหรือว่าถ้าเกิดใครต้องการดูวิธีการเจียวมันหมูแบบละเอียดนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วครับอันนี้ก็ลองคลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะครับนี่ก็ให้เราเจียวไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้น้ำมันแล้วก็กากหมูตามความต้องการเลยนะครับนี่ครับพอเราเจียวมันหมูมาได้สักพักครับสังเกตดูนะครับน้ำมันจะไม่เดือดขึ้นมาแล้วนะอย่างนี้แปลว่ามันหมูคายน้ำมันออกมาหมดแล้วครับก็ใช้ได้แล้วนะให้เราปิดเตาได้เลยนะครับตักขึ้นมาพักเสด็จน้ำมันเลยเท่านี้เราก็จะได้เป็นกากหมูกรอบๆไปครับเอาไว้ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวของเรานะเราก็จะมีเป็นน้ำมันใสๆเอาไว้ทำกับข้าวครับแล้วก็น้ำมันตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ในการเจียวกระเทียมแล้วก็เจียวหอมด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของกระเทียมเจียวกันต่อเลยครับวันนี้ผมก็จะใช้เป็นกระเทียมไทยครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เสด็จน้ำไว้แห้งเลยนะใส่ลงไปปั่นได้เลยครับแล้วก็กระเทียมจีนครับเราใช้2 อย่างผสมกันเพราะว่าเราต้องการในกระเทียมที่ค่อนข้างมากแล้วก็ความหอมจากเปลือกกระเทียมด้วยครับใช้วิธีการปั่นอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะโขลกเอาก็ได้นะแล้วแต่ความถนัดเลยครับ
ทำเยอะๆก็ปั่นสะดวกเลยครับปั่นให้ละเอียดเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็ได้ที่แล้วแล้วก็กระเทียมครับเดี๋ยวเรานำมาเจียวให้เหลืองกรอบก่อนเลยนะครับก็ใส่ลงไปในกระทะก่อนได้เลยครับแล้วก็น้ำมันหมูครับที่เราเจียวจากมันหมูมาสักครู่นะครับแล้วก็เกลือป่นครับเล็กน้อยนะไปเตาได้เลยครับเจียวจนกระทั่งกระเทียมเหลืองสวยกรอบเลยนะครับเนี่ยครับพอกระเทียมเหลืองขนาดนี้ผมพอใจแล้วนะปิดเตาก่อนเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ทางน้ำมันครับเหลืองขนาดนี้นะเดี๋ยวกระเทียมจะเหลืองต่อยครับถ้าเกิดเราเจียวจนเหลืองได้ที่เดี๋ยวจะไหม้แล้วนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับถ่ายออกจากกระทะด้วยนะครับเพื่อไม่ให้กระเทียมร้อนจนไหม้นะแล้วก็หอมแดงครับนำมาเจียวเหมือนกันนะนี่ก็ใช้กระทะไปเดิมได้เลยนะครับหอมแนะนำให้ใช้เป็นหอมไทยนะครับมีหั่นซอยสไลด์บางๆไว้เลยแล้วก็น้ำมันเจียวหมูครับเปิดเตาได้เลยนะครับเกลือครับเล็กน้อยเจียวให้หอมเหลืองกรอบเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูเทคนิคการเจียวหอมกระเทียมแบบละเอียดเลยนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับที่จะมีทั้งวิธีการเจียวกระเทียมแล้วก็วิธีการเจียวหอมครับบอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับเจียวยังไงให้ได้หอมกระเทียมที่เหลืองกรอบแล้วก็ไม่ไหม้เลยครับตอนนี้พอหอมเหลืองได้ที่แล้วนะครับก็ปิดเตาได้เลยครับแล้วก็นำขึ้นมาพักให้คลายความร้อนก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันเดิมเลยนะครับพริกป่นครับใส่ลงไปได้เลยครับปริมาณของพริกนี่ก็ตามความต้องการได้เลยนะนี้เราจะทำพริกคั่วครับแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับนี้เราผัดคั่วให้พริกออกกลิ่นหอมเลยนะเนี่ยครับตอนที่พอพริกเริ่มสีเข้มขึ้นมาแล้วก็หอมฟุ้งเด็ดจมูกแล้วนะครับใช้ได้แล้วปิดเตา โหหอมมากปิดเตาได้เลยครับคอยคนสักแป๊บนึงนะเพื่อกันไม่ให้พริกไหม้ครับหอมฉุนสุดๆครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเราก็จะได้เป็นพริกคั่วตัวนี้ครับหอมๆไว้ทานกับก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเราก็จะมีเป็นหอมเจียวครับกระเทียมเจียวเหลืองๆหอมๆครับแล้วก็กากหมูครับนี่ก็ที่สุดเลยครับต้องชิมนะกรอบครับแล้วก็อร่อยมีรสชาตินิดๆครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันเลยครับตอนนี้ผมก็ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับนี่เลยดูหน้าตาน่ารับประทานมากครับสังเกตดูนะครับตอนนี้จะมีเป็นพวกน้ำมันที่ลอยขึ้นมาบนผิวนะให้เราช้อนออกได้เลยนะครับเราไม่ได้ตักพวกฟองหรือว่าไขมันที่ลอยตอนแรกออกเพราะว่าตรงนั้นจะมีเป็นเครื่องเทศที่เราเพิ่งใส่ลงไปครับเราต้องต้มไปสักชั่วโมงนึงก่อนนะอย่างน้อยครับเพื่อให้ตัวเครื่องเทศข้างหลังมันจมลงไปก่อนครับก่อนที่เราจะตักออกเพราะฉะนั้นเราจะตักเอาเครื่องเทศออกไปหมดครับตอนนี้เราก็จะตักได้เฉพาะน้ำมันเลยครับที่มันลอยอยู่เมนูนี้ก็หอมมากครับรับรองเลยว่าถ้าเกิดใครได้กลิ่นแล้วเป็นอดใจไม่ไหวแน่นอนครับสำหรับเมนูนี้นะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับหอมสุดๆนี่เลยครับเราก็จะได้เป็นหมูตุ๋นที่เริ่มที่จะเปื่อยนุ่มนะครับชั่วโมงกว่าก็เริ่มนุ่มนะครับแต่ว่าให้ดีนะถ้าเกิดแบบได้หนึบๆเคี้ยวๆหน่อยก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับแต่ถ้าใครชอบนุ่มละลายในปากเลยให้ตุ๋นประมาณ3 ชั่วโมงขึ้นไปครับน่าจะนุ่มมากอันนี้ลองชิมรสชาติดูก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองชิมหน่อยกลิ่นหอมครับแล้วก็รสชาติดีมากครับนี่เราต้องเคี่ยวไปอีกหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำซุปกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับทยอยช้อนคราบไขมันที่ลอยขึ้นมาออกได้เลยนะครับ
แล้วก็เวลาที่เราต้มไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดน้ำงวดมากเกินไปก็สามารถเติมเพิ่มได้นะครับทยอยเติมเพิ่มได้เลยนะอย่างขนาดนี้ไม่ต้องเติมครับแต่เกิดยุบเยอะกว่านี้ก็เติมได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวรสชาติจะเข้มข้นเกินไปนะเสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับปิดฝาแบบเพเยอๆไว้เหมือนเดิมครับอย่างวันนี้ผมก็จะใช้เวลาเคี่ยวน้ำซุปประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งถึง4 ชั่วโมงครับเพื่อให้ได้น้ำซุปที่กลมกล่อมที่สุดนะครับแล้วผมก็จะตุ๋นคั่วตับไปเรื่อยๆด้วยครับเพื่อให้เปื่อยนุ่มเลยนะให้ละลายในปากเลยนะครับนี่คอยมาหมั่นดูก็ได้ครับสัก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งก็ลองที่พี่มาหั่นชิมดูก็ได้ครับว่านุ่มพอใจหรือยังถ้าพอใจแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้รอได้เลยครับตอนนี้ผมก็ต้มน้ำซุปมาได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนี่เลยครับคั่วตับหมูก็เริ่มที่จะนุ่มขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครชอบทานแบบเคี้ยวหนึบๆหน่อยก็เอาขึ้นได้เลยนะครับตอนนี้แต่ถ้าเกิดใครชอบทานให้เปื่อยแบบเคี้ยวแล้วละลายในปากก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆได้เลยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เป็นเลือดหมูสดนะครับเร่งไฟขึ้นมานะครับให้น้ำเดือดจัดนะแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับเวลาใส่ก็ใส่แล้วคนไปด้วยนะครับอย่าให้เลือดหมูจับกันเป็นก้อนนะครับถ้าเกิดเราใส่แล้วเราไม่คนเดี๋ยวจะจับเป็นก้อนนี้ก็เติมลงไปเพื่อทำให้กลายเป็นน้ำข้นขึ้นมาครับใส่ลงไปในหม้อบางส่วนครับแล้วก็อีกบางส่วนจะเก็บไว้สำหรับใส่ชามต่อชามนะครับนี่ครับรอให้เดือดขึ้นมานะน้ำซุปของเราก็จะข้นขึ้นมาแล้วครับเกียรดูแล้วก็ตามด้วยหอมเจียวครับที่เราเจียวไว้นะครับอันนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยนะหอมเจียวนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเราเนี่ยมีความหอมแล้วก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยครับเวลาใส่ลงไปเสร็จแล้วหอมก็จะลอยหน้าอย่างนี้ครับเวลาเราตักเสิร์ฟแล้วก็ตักให้ติดใบบ้างเล็กน้อยพอนะครับแต่ละชามพอน้ำซุปเริ่มกลับมาเดือดได้ที่เราก็ลดไฟลงนะครับแล้วก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆได้เลยครับตอนนี้ผมก็ตุ๋นหมูมาได้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วครับหมูก็จะนุ่มได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเรานำขึ้นมากันเลยครับนี่เลยครับนี่ก็ให้เรานำขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยนะครับสินุ่มมากครับนี่เลยครับเราก็จะได้เป็นหมูตุ๋นที่เปื่อยนุ่มละลายในปากเลยนะแล้วก็เนื้อหมูครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นสันนอกนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็นำมาหั่นสไลด์เตรียมมาได้เลยครับเวลาเราหั่นเราก็หั่นตัดลายเนื้อหมูด้วยนะครับดูลายเนื้อหมูให้ดีนะเวลาหั่นหมูครับผมก็จะหั่นสไลด์เป็นบางๆครับชิ้นความหนาประมาณ 1-2 มิลครับไม่ให้เกินนี้นะแล้วลวกมาจะนุ่มอร่อยครับแล้วก็ตับหมูครับอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็มาหั่นสไลด์เตรียมบางๆไว้ได้เลยครับก่อนอื่นก็หมูที่เราสไลด์เตรียมไว้นะครับนำมาลวกให้สุกกันเลยนะครับเร่งให้น้ำเดือดนะแล้วก็นำหมูลงไปลวกได้เลยครับเนี่ยครับพอสุกได้ที่แล้วก็นำขึ้นมาใส่ชามรอไว้ก่อนเลยครับแล้วก็ตับหมูครับอันนี้ก็นำมาลวกให้สุกเหมือนกันนะครับตับนี่เราก็ลวกให้สุกพอดีนะครับถ้าเกิดเราลวกนานเกินไปตับก็จะแข็งกระด้างนะเนี่ยครับอันนี้ก็ได้ที่แล้วก็ดูน้ำซุปของเรากันนะครับนี่เลยเข้มข้นมากครับกลิ่นก็หอมดีมากเลยในส่วนของใบเตยแล้วก็เครื่องหอมที่เราใส่ไว้นะครับถ้าเกิดกลิ่นหอมได้ที่แล้วก็ตักออกได้เลยนะครับหรือว่าใครจะใส่ไว้ก่อนก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความต้องการเลยครับ
ตอนนี้น้ำซุปก็ได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาลวกแล้วก็เสิร์ฟทานกันดูครับอันนี้ก็เส้นหมี่เลยครับผักบุ้งแล้วก็นำมาลวกเลยนะครับแล้วก็หมูตุ๋นครับหมูลวกตับลูกชิ้นครับครับกระเทียมเจียวครับขึ้นช่ายผักชีฝรั่งครับแล้วก็กากหมูกรอบๆหอมๆนะครับแล้วก็ปรุงรสชาตินะครับน้ำตาลพริกขั่วครับน้ำปลาน้ำส้มพริกดองครับแล้วก็น้ำตกนะครับเลือดหมูครับใส่น้ำเดือดๆลงไปนะแล้วก็ใส่ชามที่เราผสมเครื่องปรุงรอไว้เลยครับคนให้เครื่องปรุงละลายดีนะครับแล้วก็เทใส่ชามก๋วยเตี๋ยวก็ได้เลยครับเท่านี้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับสิน่ารับประทานมากครับแล้วก็เส้นบะหมี่ครับล้างน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ปรุงรสชาติเลยครับรสชาตินี้ปรุงได้ตามความชอบนะครับแนะนำว่าลองชิมทานดูก่อนก็ได้ครับนี่ถ้าเกิดลองทานแล้วจะรู้ว่าต้องปรุงขนาดไหนครับนี่ครับอันนี้นะครับน่าทานมากครับเส้นบะหมี่หมูน้ำตกเวลาทานก็เสิร์ฟคู่กับใบโหระพานะครับเท่านั้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับน้ำซุปหอมเข้มข้นสะใจอร่อยกลมกล่อมเลยครับก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้ก็สามารถทำได้ประมาณ 150-200 ชามเลยนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใส่นะครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่สำหรับทำขายได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ